Before the infamous pirates rose to glory, a fierce French captain came to be known as Labuth, the Buzzard. Throughout the Golden Age, he forged his legend from ship to ship, from prize to prize, from plunder to plunder. And the bounty he took became a myth. When he was finally caught, he left behind a message that would puzzle the world for centuries. A riddle, a cryptogram, a map to his treasure. Today, Abstergo has finally found the key to this mystery. Alonso Batia, a pirate who knew Labuth before he became a legend. โอเคครับผมตอนนี้อยู่กับเกม Assassin's Creed Pirate นะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับจาดิล DRTS Collection เช่นเคยนะครับผมโอเควันนี้ผมจะมารีวิวเกม Assassin's Creed Pirate เนาะมันเป็นเกมที่แบบภาพสวยมากๆเลยนะแล้วก็แบบเล่นชิลๆแก้เบื่อได้นะครับผมโอเคไปเริ่มเล่นกันเลยครับผมโอเคไปมันเป็นเกมที่ภาพสวยจริงๆนะครับผมทุกคนแบบถ้าเราไม่มีอะไรว่างๆทำอย่างเงี้ยแบบขี้เกียจเล่นเกม Dead by หรืออะไรอย่างเงี้ยเรามาเล่นเกมนี้นะครับผมผมแนะนำเลยนะเกมนี้ผมเล่นมานานมากแล้วนะครับผมแต่ว่าเห็นเรือผมว่าอันนี้เป็นเรือเริ่มต้นเพราะว่าผมเก็บตังค์ซื้อเรือคันใหญ่ๆอยู่เนาะเดี๋ยวดูเงินผมแล้วกัน จะได้รู้ว่าเล่นนานหรือไม่นานนะครับผมโอเครอคัตซีนก่อนจริงๆมันก็ได้ครับผม I thought I heard the old man sayนี่ดูเงินผม 400,000 400,000 เลยนะผมจะซื้อคันเนี้ยคันไหนวะเงินในเกมนี้ก็หายากอยู่นะคันนี้นี่ผมจะซื้อคันนี้ครับผมมันเท่ดีโอ้ภาพสวยมากครับผมเราสามารถไปสู้กับคนอื่นก็ได้นะครับผมหรือว่าแบบไปวิ่งเหมือนเทปพลันก็ได้นะเกมเทปพลันอ่ะโอเคเดี๋ยวพูดอาจจะไม่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวผมไปไฟกับเรือคันอื่นก่อนดีกว่าคันนี้อะไรกันมี2คันเลยเดี๋ยวไปไฟ2คันนี้เลยก็มาดิครับมาดิครับก็มาดิครับภาพนี้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะไม่ใช่แบบเป็นบรรยากาศตอนนี้นะมันจะมีตอนเช้าตอนเย็นแล้วแต่รอบเลยเนาะต้องรอดูกันเนาะบอกเลยว่าเกมนี้ผมเล่นยาวๆครับผมโอเคก็มาดิครับไอ้ตรงกลางนี่คือแบบถ้ามันจะยิงมาเรากดก็ได้ครับผมมันจะกลายเป็นรอบของเราแทนเนาะมาก็มาดิครับปึ๊บก็มาดิจะเอาไหมอ่ะยังไงครับผมมาเนี่ยไม่ให้อ่ะผมจะเอาต่ออ่ะผมจะยิงต่ออ่ะ yes. ยิงครับผมตู้มพังไปหนึ่งคันประมาณนี้ลาก่อนเรียบร้อยครับผมพังไปเนาะเละดิครับมาเจอกับเรือจานดิวอ่ะเก็บสมบัติไปโอ้ยมีแมปแผนที่ด้วยเราไปเอาสมบัติกันครับผมโอ้โหอยู่ไม่ไกลมากได้อยู่นี่ถ้าเราไปตามป้อมมันจะมีแบบให้เราสู้กับเรือคันหนึ่งแล้วก็เราจะสามารถเทเลพอร์ตมาตรงนี้ได้เนาะแบบเร็วเลยเนาะลองไปเล่นดูครับผมผมจะรีวิวให้ไม่หมดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ารีวิวหมดน้องๆ อาจจะแบบเกมมีแค่นี้เหรอต้องลองไปเข้าไปในเกมแล้วก็ลองเล่นกันดูนะครับผมจะรีวิวให้เกือบแบบหมดละกันที่เหลือน้องๆคงไปต้องไปขับเรือเองครับผมพูดไม่ชัดครับผมพูดติดกันขัดขออภัยด้วยนะครับผมตื่นเต้นไงแล้วสมบัติอยู่ไหนอ่ะเนี่ยโอเคเจอแล้วโอ้โหกล่องสมบัติมาอยู่อะไรบนนี้เนี่ยโอเคจริงๆมันมีบรรยากาศตอนที่สวยกว่านี้มากเลยนะครับผมมันมีตอนเช้ามั้งท้องทะเลเป็นสีฟ้าเลยครับผมเนี่ยเดี๋ยวจอดเรือเล่นเฉยๆก็ได้นะเดี๋ยวไอ้รีวิวจอดเรือเล่นไม่ก็ขับเรือเล่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันเรามารีวิวที่เป็นเหมือนเทปลันที่ผมบอกก่อนมีภารกิจอีกมากมายนะครับผมไม่คิดกดผิดเนาะโอเคไป let's go มีแบบเทพรันที่ผมบอกแข่งเรือก็มีครับผมมีเนื้อเรื่องก็มีนะจริงๆเกมนี้โอ้ไปโหลดได้เลยครับผมเกมนี้ฟรีนะ What the fuck
แต่ก่อนเสียตังค์นะเกมเนี้ยผมบอกก่อนเลยเอานี่แหละดีละแต่ก่อนเสียตังค์นะเกมเนี้ยแต่ว่าเขาปรับมาให้ฟรีเนาะเนี่ยเหมือนเทปพลันเลยตอนนี้กำลังถล่มไล่หลังมาแล้วเนาะไอ้กำแพงทั้งหลายกำลังถล่มไล่มาข้างหลังละเราต้องรีบวิ่งแล้วครับผมมาจานดิวสายวิ่งยับยับกระโดดไปเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้คืออะไรวะเนี่ยเออตายข้างโอเคจะล่วงไหมเนี่ยโอเคได้อยู่เอาอีกแล้วฝั่งไหนดีวะฝั่งขวาแล้วกันใส่อีกอ่ะโอเคโอ้ยเกือบละ What What the fuck โอเคไปกันต่อเลยเอ้ยเกือบเกือบเกือบเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โหถ้าแบบนี้ยากมากจริงสไลด์ไปสไลด์หนอนโอ้โหเกือบละโอ้ยเกือบละเกือบละโอเคถึงทางข้างหน้าพอดีครับผมไป let's go นั่นนั่นอุ้ยปลื้อไอ้อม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 ไอ้อมเข้ามาด่วนเลยตะลือตกบ้านโดดลงไปอื้อหือพอละไม่เพียเกละขี้เกียจโอเคสำหรับที่วิ่งเหมือนเทเบิลรันก็ประมาณนี้เนาะเนื้อเรื่องก็มีนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่เล่นแล้วกันผมเอาเป็นเกมชิลๆไงขับเรือเล่นครับผมมันจะเล่นอะไรก็ได้เกมนี้ฟรีสไตล์เนาะถือว่าเป็นเกมที่ดีเลยนะเมื่อกี้ผมก็รีวิวคร่าวๆไปให้แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะไปขับเรือเล่นบ้างดีกว่าถ้าเรือสีทองอย่างเงี้ยมันจะได้เงินเยอะเนาะเดี๋ยวผมจะไปสู้ให้ดูสู้ง่ายกว่าเรือธรรมดาอีกเรือสีทองเนี่ยแต่มันจะมีเวลาจำกัดนะครับผมแล้วก็ได้เงินเยอะด้วยเนาะเวลาถ้าลงเรือคันนี้เนาะมาถึงก็เปิดก่อนเลยอ่ะครับเอ้ยมีเป้าให้เล็งเล็งเลยอ่ะครับผมรอบเดียวอ่ะเกือบตายลาก่อนจมไปดิครับโอเคมันจะได้เงินเยอะมากอ่ะหลักร้อยอ่ะโหหลายบาทนะเนี่ย700 800ประมาณนั้นโอเคเนี่ยเป็นท้องฟ้าตอนเช้าแล้วผมชอบตอนนี้มากไปขับเรือเล่นกันอันนี้กลางใบเรืออันเดียวเนาะถ้ากลาง2อันก็ได้แต่ถ้ากดอีกทีนึงนะมันจะเป็นแบบนี้เนาะแล้วแต่คนชอบนะครับผมว่าชอบแบบไหนเนาะเกมนี้ผมจริงๆผมอยากรีวิวนานมากแล้วมันเป็นเกมที่ดีเลยอะไปกดแหวนหน่อยแล้วกันบูนเอ้ยมีสมบัติมีสมบัติมีให้ล่าปลาวาฬด้วยนะครับผมจำไม่ผิดเออมีไม่ได้จำผิดมีขับเรือเล่นก่อนเอ้ยมีสมบัติข้างหน้าอีกแล้วผมขับไปไหนดีวะเนี่ยขับไปตรงนู้นละกันแถวเกาะน่าจะมีอะไรดีๆให้ขับไปเล่นขับวนเล่นแถวนั้นแล้วกันเนี่ยภาพมันสวยมากเราสามารถหันได้เลยเนาะปล่อยเรือค้างไว้เลยก็ได้แต่ว่าดูข้างหน้าหน่อยนะเราก็จะมีแบบพวกทหารเรือของเราอ่ะร้องเพลงแบบนี้นะครับผมวิวสวยมากเฮ้ยสมบัติIs there we'll drink and sorrow ขับกันไปยาวๆ Good morning ladies all Them gals down south are free and gay with a heave-ho ขับยาวๆครับผม We'll spend our hard on pain Good morning ladies all ภาพสวยแบบนี้เลยเนาะผมไม่ได้ปรับกราฟิกอะไรเลยนะเพราะว่ามันไม่มีให้ปรับอยู่แล้วเนาะโหลดมาก็เป็นแบบนี้เลยขับชิลๆไปครับผมเล่นแก้เบื่อได้จริงๆนะเกมนี้ถ้าขี้เกียจขับเรือเล่นก็
ไปตีกับพวกเรือคันอื่นก็ได้เนาะหรือเล่นภารกิจเนื้อเรื่องก็ได้เนาะเกมนี้หรือถ้าใครแบบชิวๆอยากขับเรือเล่นหาเกมขับเรือก็ผมแนะนำเกมนี้เลยเป็นเกมที่ดีเลยนะผมชอบมากๆเลยเกมนี้จริงๆโหลดไว้แบบโอ้โหนานละแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆครับผมงานว่างๆของผมงานอดิเรกผมก็เล่นเกมนี้ถ้าไปเล่นเดดบายก็เล่นเกมนี้ครับผมเล่นเดดบายเบื่อๆก็มาเล่นเกมนี้เลยเนาะเฮ้ยผมจะขับไปไหนเนี่ยเซ็ตโฟล์ฟิลรอนด์แอนด์ราวด์เดอะมอร์นิ่งเลดี้ซองใครอยากแบบฝันอยากเป็นกัปตันโจรสลัดนี้ก็แนะนำเกมนี้เลยครับผมขับไปเรื่อยๆเนาะDown south of free and gay with a heave-ho home โอเคมี2บัตรข้างหน้าเนาะ Spend our hard on pain Good morning ladies all เดี๋ยวผมจะพยายามไม่ค่อยพูดเยอะแล้วกันให้น้องๆได้แบบได้ยินเสียงเกมที่เยอะขึ้นเนาะเกมมันแบบธรรมดีอ่ะอันนี้คือเพิ่มความเร็วครับผมปุ่มฝั่งซ้ายเนาะมันมีหลายเปิร์กเลยอันนี้มันคือเปิร์กเนาะเลเวลยิ่งเยอะก็ยิ่งได้หลายเปิร์กเนาะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมขับวนไปเรื่อยๆเนาะชิวๆเกมเนี้ยภาพมันสวยมากเนาะไม่คิดว่าจะมีเกมสวยๆอย่างนี้เนาะ I'm all you young sailor and listen to me I'll sing you a song of the fish in the sea and it's windy weather เราซูมออกแบบนี้ก็ได้นะลืมบอกเลยไม่จำเป็นต้องไอ้ปุ่มวงๆนี่คือให้สู้เนาะแต่ผมยังไม่สู้จะขับเรือชิวๆถ้าเร็วสุดจะซูมกลับไม่ได้เนาะถ้าซูมกลับจะเป็นแบบธรรมดา ลองเข้ามาเล่นดูกันเองเดี๋ยวจะได้เข้าใจเนาะภาพสวยดูดิทะเลสีฟ้าเลยอ่ะเป็นเกมที่สนุกจริงๆขับเรือชิวๆครับผมมันไม่ได้มีแมปเดียวแล้วมันมีอีกหลายแมปเลยนะแบบแผนที่อ่ะเราต้องไปเรื่อยๆครับผมเล่นไปเรื่อยๆเนาะผมขับยาวๆไปเนาะเฮ้ยผมเข้าไปในซอกดีกว่าซอกตรงนี้ดีกว่ามีอะไรไหมขับเข้าไปดูแล้วกันมีอะไรปะไม่มีไม่เอายังไม่ไปไม่มีอะไรครับผมรู้ว่าเป็นซอกให้เข้าไปข้างในจะไปขับเล่นซะหน่อยโอเคขับไปเรื่อยๆครับผมAnd if he don't, I'll ride him again. And we say so, and we know so. And I'll ride him until the Lord knows when. Oh, poor old man. ขับแบบนี้บ้างให้น้องๆได้เห็นบรรยากาศแบบเยอะๆหน่อยเอ้ยเลี้ยวมาโซนนี้ดีกว่าเอ้ยเข้าซอยนู้นดีกว่าเอ้ยเอาแบบนี้ให้น้องๆได้เห็นดีกว่าน่าจะโอเคกว่าแต่ผมถ้าถามว่าผมชอบแบบไหนผมชอบแบบนี้นะเนี่ยที่เห็นพรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขับอ่ะมาเรียกว่าพรมอะไรเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าเรียกผิดขออภัยนะครับผมขับไปเรื่อยๆเนาะชิวๆเราสามารถหยุดเรือได้นะก็คือถ้าจะหยุดเรือเดี๋ยวผมขอเก็บของข้างหน้าก่อนเดี๋ยวหยุดเรือโอเคก็กดตรงปุ่มข้างล่างสุดเนี่ยแล้วมันจะมีรูปสมอเรือครับผมแล้วก็กดลงไปอีกรอบนึงแต่ถ้าเรายังไม่กดลูกสมองเรือเมื่อกี้มันก็จะขับช้าเนาะไปกันต่อคุณบอกว่าพอทิ้งสมองเรือปุ๊บก็เราสามารถมองไปรอบๆได้เนาะโอ้โหชิวๆเพลงที่เขาแบบพวกทหารเรือร้องก็เพราะเนาะเฮ้ยเป็นขวดแบบนี้แผนที่ชัวสวยอ่านเลยอะไรก็ไม่รู้โอเคไปกันต่อกดรัวๆเลยโอ้โหกล่องสมบัติตกเต็มเลยอะไล่เก็บเลยอย่างเงี้ยผมต้องไล่เก็บละ
4-5 กล่องมาตรงนั้นน่ะโอ้โหเป็นโดงเลยอ่ะโอ้โหเยอะกว่า 4-5 กล่องอีกรอดูก่อนว่ากี่อันโอ้โห 3-4 โอ้โห 3 อันแล้วตอนนี้ 4-5 โอ้โหยังไม่หมดนะเนี่ย 6 หมดแล้วเหรอ เฮ้ยยังไม่หมดโอ้โหยังจะมีน่าจะหมดแล้วใครครับผมไปขับกันต่อชิวๆ โอ้โหยังมีให้เก็บอีกเยอะไปไหมปล่อยเรือไปเรื่อยๆก็ได้เนาะถ้าเป็นทางตรงเราก็ดูแบบน้ำชิวๆไปดูหลังเรือก็ได้โอ้โหชิวๆถ้ามันเร็วไปก็กดให้มันลดความเร็วลงเนาะกดตรงอันนี้ก่อนอันหนึ่งอะแล้วมันจะขึ้นรูปสมอเรือเนาะถ้ากดสมอเรือก็คือทิ้งสมอเรือนะครับผมช้าๆชิวๆถ้าไม่ชอบก็ทิ้งสมอไปเลยให้เรือค้างอยู่อย่างนี้เลยชิวๆมีสมบัติข้างหน้าด้วยเว้ยก็ชิวๆครับผมเกมนี้เนาะก็ไม่มีอะไรละน้องๆถ้าอยากเล่นก็ลองไปหาโหลดกันนะครับผมมีทั้ง App Store แล้วก็ Play Store เลยนะครับผมโหลดได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใช้ให้ผมในการทำคลิปต่อให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม See you Climbs up aloft and reefs the topsail and it's windy weather boy, stormy weather boy. When the wind blows, we're all together boy. Blowy winds westerly, blowy winds blow. Jolly sou'wester boy, steady she goes.